อัยการเมืองแทรปซอนเตรียมสอบปากคำนักบินและลูกเรือที่ปฏิบัติงานบนเครื่องบินโบอิงที่ลื่นถลายออกนอกรันเวย์ไปติดอยู่ที่หน้าผาริมทะเลขณะที่ร่อนลงจอดทำให้ต้องอพยพผู้โดยสารฉุกเฉินคลิปวิดีโอจากโทรศัพท์มือถือแสดงให้เห็นความวุ่นวายภายในเครื่องบินระหว่างการอพยพผู้โดยสารขณะที่ลูกเรือตุรกีเจ้าหน้าที่ตุรกีระดมฉีดน้ำเข้าไปที่เครื่องบินลำดังกล่าวหลังเครื่องบินลำนี้เกิดลื่นถลายออกนอกรันเวย์ขณะร่อนลงจอดก่อนที่จะไปหยุดอยู่ที่บริเวณหน้าผาริมชายฝั่งห่างจากทะเลดำเพียงไม่กี่เมตรเครื่องบินลำนี้เป็นเครื่องบิน Boeing 737-800 ของ Pegasus Airlines สายการบินสัญชาติตุรกีออกเดินทางจากกรุงอังการาของตุรกีพร้อมผู้โดยสาร162คนลูกเรือ4คนและนักบินอีก2คนก่อนจะประสบอุบัติเหตุในระหว่างลงจอดที่สนามบินเมืองแทรปซอนทางตอนเหนือของประเทศโชคดีที่ไม่มีผู้เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะผู้โดยสารที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าเครื่องบินเสียหลักเอียงไปข้างหนึ่งระหว่างร่อนลงจอดก่อนที่ส่วนหัวของเครื่องจะเอียงลงกับพื้นและท้ายเครื่องยกสูงขึ้นทำให้ผู้โดยสารต่างหวาดกลัวและตกใจสุดขีดแต่โชคดีที่ลูกเรือสามารถอพยพผู้โดยสารทั้งหมดออกจากเครื่องบินได้อย่างปลอดภัยและไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้ซึ่งสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นยังคงอยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะสื่อท้องถิ่นรายงานว่าอัยการเมืองแทรปซอนจะเปิดการสอบสวนคดีอาญาลูกเรือทั้ง6คนที่อยู่บนเที่ยวบินที่เกิดเหตุขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมศาสตร์ระบุว่าอุบัติเหตุเช่นนี้สามารถเกิดขึ้นได้เนื่องจากบริเวณทางตอนเหนือของสนามบินมีพื้นที่แคบและอยู่ใกล้กับหน้าผา